ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของบล็อกที่2กันนะครับบล็อกที่2นี่ก็คือชุดนี้ชุดไดร์แผงตั้งนะครับเป็นชุดไดร์แผงตั้งนะสัญญาณจะส่งมาจากขา11ขา14ของ IC SG 3525แล้วก็ส่งเข้ามาที่ทรานซิสเตอร์4ตัวนี้นะครับเจ้า4ตัวนี้จะรับแรงดันอยู่2แรงดันนะครับมี12โวลต์กับ24โวลต์นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งแรงดันออกไปที่ขา23 25 27 29นะครับตรงนี้ก็จะเข้าไปที่ขาเกตแต่ละตัวของ IF นะครับถ้าเราวัดที่ขาเกตแต่ละตัวแล้วไม่ได้แรงดันตามนี้นะไม่ได้แรงดันตามนี้ก็แสดงว่า1ชุด IC มีปัญหา2ชุดไดร์มีปัญหาครับเพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นจากขา11ขา14มาว่าถ้ามีแล้วไม่ส่งแรงดันออกตรงนี้ก็แสดงว่าชุดไดร์แผงตั้งมีปัญหาครับซึ่งชุดไดร์แผงตั้งก็จะมาต่อหน้านี้นะครับหน้าที่87นะประมาณนี้นะครับตรงนี้ผมก็สรุปมานะครับสรุปมาแล้วว่าขั้นตอนการตรวจสอบเนี่ยก็คือถ้าไม่มีแรงดันออกที่ขานี้นะครับไม่มีออกนะต้องถอดต้องถอดเจ้าตัว IF ออกครับตัวจริงนะตัวจริงเนี่ยครับนี่คือ IF นะเราจะต้องถอด IF ออกเลยตัวนี้ถ้าร้อนถ้าช็อตถ้าไหม้ถ้าขาดหรือไม่มีแรงดันออกมานะครับไม่มีแรงดันที่ออกมาตรงนี้แรงดันคราวนี้นะครับถ้าตัวนี้จ่ายไฟ24โวลต์เข้ามาแรงดันจะต้องได้อยู่ที่12ถึง14โวลต์โดยประมาณนี้นะครับถ้าเอามิเตอร์มาแตะที่หลัง IF แล้วไม่ได้12ถึง14โวลต์แสดงว่ามีปัญหาปั๊บถอดออกเลยครับจะช็อตจะร้อนจะไหม้จะไม่ช็อตไม่ร้อนไม่ไหม้ก็ตามถอดออกก่อนนะครับถอดออกก่อนให้เหลือเฉพาะไอ้เจ้าปิ้นอย่างนี้ก่อนนะครับลักษณะนี้นะแล้วเราค่อยวัดสัญญาณครับวัดสัญญาณที่ขาเกตแต่ละตัวจะสังเกตว่าขาเกตแต่ละตัวนี่ก็ออกมาจากตรงนี้แหละครับ23 25 27 29นี่เขาตรงออกมาเลยครับเขาไม่ได้ผ่าน R ผ่าน C อะไรนะตรงนี้นะคราวนี้ก็มาดูในส่วนของวงจรครับวงจรนะตัวจริงเราดูแล้วนะตัวจริงเขาอยู่ในส่วนนี้ครับตัวนี้นะตัวจริงก็ชุดนี้ทั้งชุดเลยสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะเนี่ยอันนี้คือถ้ามีปัญหาเปลี่ยนให้หมดในชุดนี้ครับก็น่าจะจบปัญหานะถ้าไม่อยากซ่อมนะแต่เราต้องรู้จุดให้ได้ว่าเขาเสียเพราะอะไรเขาเสียเพราะ IC นี้ไม่ส่งออกหรือส่งออกมาแล้วแต่เขาเสียเพราะชุดนี้แต่ยังหาไม่เจอนะอีกเรื่องนึงนะครับแต่ให้รู้ว่าโอเคเสียนะอะไรประมาณนี้มาดูสัญญาณครับเรามาไล่สัญญาณกันดูปกติถ้าอยู่ในระหว่างปกตินี้ขา11อยู่ตรงนี้ขา14อยู่ตรงนี้เขาจะปล่อยไฟมาที่ประมาณสัก 5.5 โวลต์ครับตรงนี้ก็ 5.5 โวลต์นะเนี่ยสัญญาณจะส่งมาจากขา11ขา14นะครับเนี่ย11 14ส่งมาอย่างนี้นะครับก็จะเข้ามาที่ทรานซิสเตอร์อย่างละคู่อย่างละ2ตัวนี้เขาก็จะสลับการทำงานกันครับเราไม่สนใจว่าเขาจะสลับกันยังไงนะครับแต่เอาพุทที่ออกเนี่ยมีแรงดันที่เข้านะแรงดันที่เข้าตรงนี้เข้า24โวลต์ครับบวก24โวลต์แล้วก็ตรงนี้จะเป็น12โวลต์แรงดันจะเข้ามาใน2ส่วนนะครับเข้ามาใน2ส่วนเขาจะสลับการทำงานเพราะฉะนั้นตัวที่กินไฟ24โวลต์เนี่ยจะได้อยู่ที่20โวลต์จะออกไปที่ขาเกตแต่ละตัวนะครับตัวนี้นะตัวนี้กินไฟ24ครับวัดที่ขาเกตก็คือขานี่แหละขา23แล้วก็ขา27นะครับพิน23พิน27นี่แหละครับตรงนี้จะได้20โวลต์ค่ะซ้ายสุดนะเป็นขาที่1นะครับตัวนี้ไม่ได้กิน20โวลต์จะอยู่ที่ 5.5 โวลต์อันนี้ก็24โวลต์อันนี้20โวลต์อันนี้ 5.5 โวลต์ครับตามที่ผมพาทดลองเยอะเหมือนกันนะครับเยอะมากเลยนะพาซ่อมอันนี้วงจรของเขานะครับวงจรของเขาสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบครับคราวนี้เราสามารถตรวจสอบที่พินนี้ได้เลยเนี่ยพินนี้ถ้าวัดลำบากนะครับเนี่ยไอ้วัดตรงเนี้ยไอ้พินนี้ลำบากไหมนะครับผมว่าไม่ลำบากนะเนี่ยครับถ้าเอามิเตอร์มาจิ้มตรงนี้นะครับไอ้พินที่23นี่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยผมต้องหาตัวชี้ใหม่พิน23อยู่ตรงนี้ครับพิน25อยู่ตรงนี้ก็เริ่มจากไอ้เจ้าตัวช่องว่างเลยไอ้ตัวฟันหล่อนี่ก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ซ้ายก็ใช่อันนี้ขวาก็ใช่แล้วข้ามมาอีกพินหนึ่งครับอันนี้ก็ข้ามมาอีกพินหนึ่งจะ23 25 27 29เราตรวจสอบตรงนี้ถ้าไม่อยากตรวจสอบคราวนี้เราลอยตรงนี้ออกอยู่แล้วนะครับผมบังคับให้ลอยนะถอดออกเลยเพราะถอดออกเราจะเห็นรูว่างๆของขาเขาตรวจสอบตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่ได้แรงดันตามนี้ครับไม่ได้แรงดันตามนี้นะให้ทำการลอยมอสเฟตหรือ IF ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับจากนั้นไม่ได้แรงดันตามนี้เราก็มาทำการตรวจเช็คที่ IC SG 3525ก่อนขา11ขา14มีไหมขา8มีไหมขา15มีไหมขา9มีไหมตามหลักการนะครับ
เดี๋ยวก็จะมีวิธีการบอกนะในตอนที่ซ่อมนะครับอันนี้เป็นหลักการทฤษฎีนะสมมุติว่ามีแล้วเขาส่งแรงดันออกมาแล้วขา14ขา11เนี่ย11 14ส่งมาแล้วแต่วัดตรงนี้ไม่ได้ครับวัดตรงนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่ใช่ค่านี้ให้เราตรวจสอบซีเนอร์ครับซีเนอร์ไดโอด1ตัวซีเนอร์ตัวนี้ชอบช็อตชอบขาดนะครับซีเนอร์ไดโอดจะมี2ตัวนะเนี่ยด้านหลังตรงนี้ครับซีเนอร์ไดโอด2ตัวนี้ว่าช็อตไม่ช็อตนะครับถ้าปล่อยไฟเข้ามาในวงจรเราวัดคอมเข้าไปตรงนี้จะได้อยู่ที่15โวลต์เขาเป็นซีเนอร์15โวลต์วัดคอมเข้าไปได้15วัดคอมเข้าไปได้15ก็แสดงว่าไม่มีปัญหาครับตรงนี้เหมือนกันตรงนี้เป็นไดโอด4118เนี่ยครับ4118ไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดที่เขาเรคติฟายไฟเข้ามาเขาให้ไฟเข้ามาตรงนี้ผมเคยเจอเสียถ้าวัดแรงดันตกคอมแล้วได้ประมาณ 0.7 โวลต์เนี่ยแสดงว่าไดโอดเขาทำงานได้ครับอันนี้ก็ตกคอมแรงดัน 0.7 โวลต์ก็ทำงานได้แล้วก็มี R ตัวนี้ชุดนี้ทั้งชุดครับแค่นี้เองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวเนี่ยทั้งหมด12ตัวที่ค่อนข้างเสียบ่อยคือ1ไดโอดครับซีเนอร์ไดโอดนะเป็นซีเนอร์ไดโอดแล้วก็ทรานซิสเตอร์ถ้าทรานซิสเตอร์เสียครับอาจจะทำให้ตัวนี้ช็อตได้ด้วยตัวนี้ทำงานมากๆก็ช็อตไปตัวเนี้ยแล้วก็ถ้าทรานซิสเตอร์เสียเจ้าตัวไดก็จะเสียตามไปด้วยเจ้าไดเกตตรงเนี้ยIF ไดตรงนี้ก็เสียไปด้วยครับเพราะว่าเขาทำงานผิดพลาดก็จะไหม้ร้อนไปพอร้อนเสร็จเจ้าตัวต้านทาน 2.2 โอห์มที่อยู่ตรงเนี้ยที่เป็นทำหน้าที่เป็น R fill ก็ขาดครับบางตัวก็อยู่ตรงนี้นะบางตัวก็อยู่ด้านนี้ก็ขาดไปพอขาดเสร็จถอดออกเลยผมบังคับให้ถอดนะถ้าซ่อมแผงตั้งเนี่ยถอดนี้ออกค่อยเคลียร์ใหม่นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของชุดแผงตั้งนะครับชุดไดแผงตั้งนะเอกสารก็ผมก็ตรวจอยู่นะครับถ้าตอนนี้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็คาดว่าน่าจะหนังสือน่าจะถึงมือท่านแล้วนะครับก็ตรวจสอบนะครับก็พยายามตรวจเช็คดูนะอันนี้เป็นหลักการทฤษฎีของเขานะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ